ท่านผู้มีเกียรติครับขอเรียนให้ท่านทราบว่าสายการบินแอร์เอเชียได้ระบุหมายเลขที่นั่งให้ผู้โดยสารทุกท่านเรียบร้อยแล้วเราขอสงวนสิทธิ์ที่นั่งแถวที่1ถึง5 12และ14สำหรับผู้โดยสารที่ได้สำรองการบริการ Hot Seat และ Premium Flex มาแล้วเท่านั้นขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, we would like to inform you that the seat with the red cover from row number 1 to row number 5, row number 12 and 14 are strictly reserved for passengers holding hot seat and premium flex boarding pass only. Thank you. สวัสดีค่ะท่านผู้เกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินแอร์เอเชียบนเครื่องบินแบบ Airbus 320-200 JPJ D3188ซึ่งสั่งเดินทางสู่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชค่ะในเที่ยวบินนี้เรามีกัปตันเกรกเป็นผู้ช่วยเติมศักดิ์เป็นผู้ควบคุมการบินและดิฉันราฟันเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับในเที่ยวบินนี้ค่ะเราจะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ1 ชั่วโมง 10 นาทีระหว่างบินอยู่ว่าทุกท่านคงได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางในเที่ยวบินนี้ค่ะขอบคุณค่ะGood morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard Air Asia on Airbus A320-200 series, flight D3188 bound for Nakhon Si Thammarat Airport. The commander of this flight is Captain Greg, assisted by First Officer Term Sak, and I'm Rakan Yosin and cabin crew today. This flight will take approximately 1 hour and 10 minutes. When you stop by the airport is on route for the flight. We will have a pleasant flight. Thank you. สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินของเราค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณารักษาเข็มขัดที่นั่งปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรงและพับโต๊ะหน้าที่นั่งกรุณาปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือตลอดการเดินทางท่านสามารถใช้ได้อีกครั้งเมื่อท่านเข้าสู่อาคารผู้โดยสารที่สนามบินปลายทางค่ะขอเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่เราหวังว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางในเที่ยวบินนี้ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, welcome on board. May I have your attention, please? For your safety, please fasten your seatbelts. Adjust your seats to an upright position and close your tray tables. Mobile phones must be switched off until you are inside the terminal at your destination. May we remind you that this is a non-smoking flight. We wish you a pleasant flight. Thank you. Cabin crew to the Andaman station. ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้ครับ Ladies and gentlemen, as your safety is our concern, we will now demonstrate to you the safety features on this aircraft. We ask for your full attention to the cabin crew in front of you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง This is your seatbelt. วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่นโดยดึงที่สายรัดเข็มขัด To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap. วิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน To unfasten, lift the metal flap. หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติดึงหน้ากากลงมาครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปากสวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติ Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you, place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally. สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนแล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน Place your own mask first before assisting others under your care. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน Your life vest is under your seat. วิธีการใช้ให้สวมเข้าทางศีรษะปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง To use it, slip it over your head like this, clip on the waistband and pull it tight. ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest. เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม Your life vest has an oral tube for further inflation. ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ
The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention. เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located. เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง During evacuation, leave your hand luggage. หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated. ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านกรุณาศึกษาอย่างละเอียดครับ A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully. ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ครับขอบคุณครับ Smoking is prohibited on all Air Asia flights. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงแล้ว และเพื่อความปลอดภัย เราขอแนะนำให้ท่านรัดสายเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำที่ครับอีกสักครู่เราจะให้บริการท่านผู้มีเกียรติที่สำรองอาหารล่วงหน้ากรุณาเตรียมบัตรโดยสารเพื่อแสดงแก่พนักงานต้อนรับครับทั้งนี้เราจะให้บริการตามลำดับหมายเลขที่นั่งบนบัตรโดยสารหากท่านได้มีการเปลี่ยนแปลงที่นั่งกรุณาแสดงบัตรโดยสารต่อพนักงานต้อนรับเพื่อรับบริการครับและในลำดับถัดไปเราจะมีบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มท่านสามารถเลือกชมรายการได้จากใบรายการสินค้าในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านสำหรับการชำระค่าสินค้าท่านสามารถใช้เงินสดสกุลหลักต่างๆโดยเงินทอนจะเป็นเงินสกุลเงินบาทเท่านั้นและเพื่อความปลอดภัยกรุณาระมัดระวังในขณะที่ท่านกำลังรับบริการอาหารและเครื่องดื่มร้อนครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated. We will begin with the distribution of pre-booked meals. Kindly prepare your boarding passes for verification. Please identify yourself to the cabin crew if you have changed your seat during flight, as all pre-booked meals will be served according to your original seat number. The in-flight sales of food and beverages will be carried out shortly. Kindly refer to the menu to assist in making your purchase. For your information, we accept major currencies. However, the change will be in Thai baht. And as a safety reminder, please be mindful when the cart is passing through the aisle and do take extra precaution when hot beverages and cup noodles are being served. Thank you. ผู้มีเกียรติครับเราขอบพระคุณสำหรับการอุดหนุนบริการอาหารและเครื่องดื่มในเที่ยวบินนี้ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ได้สำรองบริการอาหารล่วงหน้าท่านผู้มีเกียรติที่ถือบัตรโดยสารพรีเมียมเฟลกบัตรโดยสารข้าราชการบัตรโดยสารองค์กรและธุรกิจพันธมิตรหากท่านยังไม่ได้รับบริการอาหารกรุณาแสดงบัตรโดยสารแก่พนักงานต้อนรับครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, thank you for your purchases. We hope that you have enjoyed your meal. Guests who have not been served with a pre-purchased meal yet, please contact our cabin crew. We would like to serve you before landing. If you need any further assistance, please do not hesitate to call us. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติครับนอกจากบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มแล้วในเที่ยวบินนี้เรายังมีสินค้าที่ระลึกจากสายการบินแอร์เอเชียมานำเสนอให้กับทุกท่านครับท่านสามารถชมรายการสินค้าได้จากเมนูในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านหรือติดต่อพนักงานต้อนรับเพื่อสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นประจำเดือนและเลือกชมสินค้าตัวอย่างครับเราขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลือกซื้อสินค้าขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, the sales of Air Asia souvenirs will be carried out shortly. Please refer to the catalogue in your seat pocket to find out more about the monthly promotions or contact our cabin crew to help you make a purchase. Enjoy your shopping. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติครับอีกสักครู่เราจะนำท่านสู่ท่าอากาศยานปลายทางกรุณานั่งประจำที่กดปุ่มเพื่อปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรงรัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อยพับเข็มตรงหน้าที่นั่งและเปิดม่านบังแสงด้านข้างหากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเช่นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่นเกมพกพาหรือโทรศัพท์มือถือในรูปแบบระงับสัญญาณขอความร่วมมือปิดสวิตช์อุปกรณ์ดังกล่าวด้วย
We will be landing shortly. Please return to your seat, put your seat in the upright position, fasten your seatbelt, secure your tray table to its original position, and keep your window shades opened. If you have been using any electronic devices during the flight, such as laptop computers, MP3 players, portable game devices and mobile phones in offline or flight mode, kindly turn them off to prepare for landing. For your safety, please do not use the lavatories during this time. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่ไม่คงปิดโทรศัพท์มือถือจังหวะสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงและเครื่องบินจอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องหากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อถึงอาคารผู้โดยสารกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราค่ะในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันอนุสรณ์นักบินผู้ช่วยคุณาตลอดจนพนักงานต้อนรับทุกคนเราขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกในเที่ยวบินต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have landed at Dongmen International Airport, Bangkok. For your safety, please remain seated. The use of mobile phone is not allowed on the fasten seatbelt sign has turned off. Do take care when opening the overhead compartment and before leaving the aircraft. Please check that you have your personal belongings with you. On behalf of AirAsia, Captain Manusor, First Officer Punat, and the rest of the crew, we would like to thank you very much for flying with us today. It was a pleasure having you on board. I will look forward to welcoming you again soon. If you need any assistance on the Bible, please contact our ground staff. For today, thank you for flying with AirAsia, and have a nice day. ขอบคุณค่ะ